14 กันยายน 2568 มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรง วันนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ราชบุรี เตรียมรับมือ ส่วนภาคตะวันออก มีฝนตกหนักที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และตราด บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม ภาคใต้ มีฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล